Sawadika, hello and welcome to ASEAN Challenge, the special show that'll give you the latest updates and highlights on what's happening around your ASEAN countries. I'm Rosalind Tepawan. สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ ASEAN Challenge นะครับเป็นรายการแบบ bilingual ครับหรือว่า2ภาษานะครับรายการ ASEAN Challenge ก็นำเสนอนะครับเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นรอบๆอาเซียนครับผมดร.ดนสาครครับ Yes, and Ajanber, today we celebrate the show once again with a new backdrop. Right, very bright one for indeed. the new beginning of October. Yes. With new backdrops and perhaps fresher atmosphere. And a fresher approach as well. Talking about fresh events happening around the ASEAN region. Let's head towards Indonesia in ASEAN around us to see what is happening there. This week, October 2nd, Indonesia is celebrating a very important day for the country because it's the National Batik Day 2014, celebrated each year on October 2nd, and millions of people all around the country, around 60 million, that's a quarter of the Indonesian population, had come out to wear batik on that particular day, a special day indeed. 60 million, that's almost equivalent to the entire country of Thailand. Exactly. That was I was thinking. ครับท่านผู้ชมครับช่วงแรกของรายการนะครับช่วง ASEAN Around Us วันนี้ก็จะนำเสนอเรื่องราวที่มีความน่าสนใจเรียกว่าสดชื่นนะครับเข้ากับบรรยากาศของฉากของรายการฉากใหม่วันนี้เลยนะครับก็เป็นเรื่องราวการเฉลิมฉลองนะครับเป็น National Batik Day ของนะครับประเทศอินโดนีเซียนะครับหรือว่าแปลเป็นไทยก็คือว่าวันผ้าบาติกแห่งชาติของชาวอินโดนีเซียประจำปี 2014 นะครับซึ่งก็จะตรงกับวันที่2 ตุลาคมนั่นเองนะครับ And batik is a very special kind of fabric that's worn all around Indonesia, and lately it's become such a popular style, a popular trend around the world. Many locals are saying that the fabric itself is becoming more popular among the international global community, more so than it is among Indonesians. So this day is a special day for Indonesians to kind of reflect once again on the importance and the significance of this particular batik fabric within the country among their own community as well. ใช่แล้วครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นการออกมาเฉลิมฉลองนะครับกันของชาวอินโดนีเซียจำนวนมากทีเดียวนะครับถึงเรียกว่าคือประเทศเขามีประชากร200 กว่าล้านนะครับออกมานี่ประมาณ60 ล้านคนนะครับที่ออกมาที่บอกว่าเฉลิมฉลองก็คือว่าเขาออกมาสวมใส่นะครับเสื้อผ้าที่เป็นผ้าบาติกซึ่งเป็นผ้าที่มีลวดลายงดงามนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการสะท้อนtradition นะครับเรื่องของวัฒนธรรมของเขานะครับขนบธรรมเนียมประเพณีของทางชาวอินโดนีเซียด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าการใส่ผ้าบาติกแบบนี้ก็คือการอุดหนุนนะครับเรียกว่าการผลิตภายในประเทศนั่นเองนะครับน่าสนใจทีเดียว Indeed, some people may think that batik may be kind of a tie-dyeing style fabric, but it's not in a way. Some people also believe that batik is a typical Javanese product, which is not true altogether, because it's found mostly around the thousands of islands of the archipelago from Sumatra all the way to the west to the Papua New Guinea in the east, they say. It's all around. So it's not particularly limited to one particular region. ครับท่านผู้ชมครับพอพูดถึงผ้าบาติกเนี่ยหลายคนยังอาจจะสับสนอยู่ว่าผ้าบาติกนั้นจริงๆแล้วนะครับมันเป็นสินค้าพื้นเมืองของที่ไหนกันแน่นะครับหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของนะครับเกาะชวานะครับแต่ว่าถ้าดูในความเป็นจริงแล้วนะครับเมื่อเราค้นหาข้อมูลดูนะครับก็พบว่าจริงๆแล้วการพบเจอผ้าบาติกเนี่ยนะครับก็เจอได้หลากหลายสถานที่เลยนะครับรวมไปถึงหมู่เกาะสุมาตรานะครับที่อยู่ในอินโดนีเซียด้วยนะครับ Yes, indeed. So it's not exactly a tie-dyeing style. The technique you could see being used here is something much more intricate that involves a lot of you could say meticulousness and a lot of attention to every particular spot on the fabric. But altogether, this trade is something that has been overlooked, according to reports, by the younger generation. It seems the younger generation tends to ignore age-old traditions like batik dyeing techniques, though they're more interested in wearing the final product more than the actual making of it and production. But altogether, it seems that this tradition is something that the authorities are trying to preserve all around the country since it's so significant. Right, and still some, of course, foreigners still appreciate the beauty of
batik and I think some of them love wearing batik as well Right, indeed. ถึงแม้ว่าในปัจจุบันก็นะครับตามที่หลายฝ่ายคงคาดการไว้ว่าเรื่องของความนิยมชมชอบนะครับในการจะทำผ้าบาติกเองก็ดีหรือว่าจะใส่เองก็ดีในหมู่ของคนรุ่นใหม่ Yes. หรือว่าวัยรุ่นเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็อาจจะเป็นเทรนด์ของทั้งโลกนะครับซึ่งเทรนด์เรื่องแฟชั่นเนี่ยมันก็มีเข้ามาได้ในกลุ่มวัยรุ่นนะครับแต่อย่างไรก็ตามยังเป็นสินค้าที่ขายดีนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวOne of the most popular kinds of products you can say in Indonesia, Right. among many other techniques. In Indonesia, there are lots of different traditional, you could say, traditional products, such as, for example, the bamboo instruments, like the light bamboo instruments they call angklung, or the Javanese orchestra technique they call Right. gamelan. And traditional dances, even local dialects, authorities say this is something that's being a bit more overlooked by locals and by the younger generation, so much so that some of them have actually been secretly patented by the foreign community without the knowledge of the locals. Things like the Balinese silver crafters who are no longer able to produce their own creations because this has been patented by unscrupulous foreigners. That could happen to some other Southeast Asian countries, Right. not just in Indonesia. Indeed. นะครับท่านผู้ชมครับก็ถ้าพูดถึงเรื่องของศิลปวัฒนธรรมของอินโดนีเซียเนี่ยก็ขอพูดเลยไปนอกเหนือจากเรื่องของผ้าบาติกด้วยนะครับก็อาจจะพูดรวมไปถึงเรื่องของเครื่องดนตรีนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการใช้ไม้ไผ่มาทำเครื่องดนตรีนะครับหรือเราอาจจะคุ้นหูกันในชื่อของอังกะลุงนะครับหรือว่าจะเป็นของหมู่เกาะชวาเขาก็มีนะครับเครื่องดนตรีกาเมลันเนี่ยนะครับก็มีหลายอย่างเขาบอกว่าเครื่องดนตรีเหล่านี้นะครับซึ่งเป็นการสะท้อนถึงศิลปวัฒนธรรมดั้งเดิมนะครับของชาวอินโดนีเซียเนี่ยก็ได้รับความนิยมที่ลดน้อยลงนะครับจากคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับก็คงเป็นกระแสเช่นเคยนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ที่น่าตกใจนิดนึงก็คือว่าบางอย่างที่เป็นวัฒนธรรมนะครับหรือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยเป็นพวก local wisdom เนี่ยบางครั้งถูกต่างชาติให้ความสนใจแล้วบางครั้งอาจจะโดนเอาไปจดเป็นพวกลิขสิทธิ์ต่างๆไปเลยนี่กลายเป็นของต่างชาติไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนใน Southeast Asia ก็อาจจะต้องหาเรียกว่าทางจดลิขสิทธิ์เป็นของเราไว้ด้วยนะครับ Right, indeed. So there are always two sides of the coin. On one hand, it's a day of celebration with many things to be thankful for. But on the other hand, it's also a day to remember that it's important to take those important steps to safeguard the cultural heritage of Indonesia and other Southeast Asian countries as well. And cultural heritage itself is very valuable. Very. So we need to appreciate it. Indeed. ใช่ไหมครับก็ต้องให้ความสนใจนะครับบางครั้งเนี่ยภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือว่ามรดกทางวัฒนธรรมเนี่ยนะครับถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติที่มีค่ามากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราในฐานะเป็นคนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่า Southeast Asia ก็ต้องให้ความสำคัญด้วยนะครับ Right, because once culture disappears or is taken away, it's difficult to revive that kind of perception and mentality. Right. Indeed. So with that, food for thought. It's time for a short break. When we come back, more ahead coming up in ASEAN Hot Issue. Stay tuned. Welcome back. You're watching ASEAN Challenge. Into our ASEAN Hot Issue, we have several news updates to give you on this week's highlights making the headlines. Right. ครับกลับมาพบกันนะครับท่านผู้ชมในช่วงที่ 2 ของรายการ ASEAN Challenge นะครับช่วงนี้ก็คือช่วง ASEAN Hot Issue นะครับหรือว่าช่วงที่เราจะนำเสนอประเด็นนะครับร้อนๆที่เกิดขึ้นนะครับที่มีความเข้มข้นให้มาอัปเดตกันรอบๆอาเซียนครับ Right, and still in Indonesia now, the first hottest issue happening in Indonesia is the passing of a new law that bans homosexuality, it seems. Anyone can be punished who are caught engaging in gay sex. And the punishment is super severe, 100 lashes. And not only that, but 100 months in jail and even 1,000 grams of gold in fines. โอ้โหครับท่านผู้ช Very มครับ harsh indeed. เรื่องแรกมาเริ่มกันที่อินโดนีเซียนะครับต่อกันเลยอินโดนีเซียยังมีเรื่องราวร้อนๆที่น่าสนใจทีเดียวนะครับที่จะมานำเสนอในวันนี้นะครับล่าสุดนะครับทางด้านของรัฐอาเจของอินโดนีเซียนะครับได้ทำการออกกฎหมายนะครับเรื่องของการใช้แส้นะครับลงโทษนะครับเอาแส้เนี่ยนะครับฟาดสำหรับโทษของการมีเพศสัมพันธ์นะครับสำหรับเพศที่3หรือว่าวิปปิ้งนั่นเองนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับ
นอกจากถูกลงโทษแล้วเนี่ยนะครับด้วยการแส้ฟาดเนี่ยนะครับก็ยังต้องติดคุกอีกนะครับ100 เดือนเลยนะครับรวมไปถึงต้องถูกปรับเป็นทองคำด้วยโอ้โหอันนี้ว่ากันตามตัวบทกฎหมายเลยนะครับ Right. This is a very harsh and severe punishment indeed coming from the Indonesian province of Aceh here. And the law not only is just that limited to that, but it also sets out to punish sex crimes also. People, suspects or people convicted of sex crimes, unmarried people engaging in displays of affection. PDA, people found guilty of adultery and underage sex also. These laws and punishments also apply to these people. ครับถือว่าเป็นกฎหมายที่มีความเข้มข้นเข้มงวดแล้วก็มีโทษที่อาจจะเรียกว่า harsh เลยนะครับคือก็ถือว่ารุนแรงนะครับก็เรียกว่าเหมือนผู้ตัดสินคนไหนเนี่ยเวลาตัดสินฟุตบอลแบบโหดๆเนี่ยนะเรียกว่าโหดเลยนะ harsh เลยนะครับก็โทษเนี่ยนะครับสำหรับเมื่อกี้พูดไปก็คือการมีเพศสัมพันธ์นะครับของเพศที่3เนี่ยนะครับก็ลงโทษไปตามนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วกฎหมายเนี่ยไม่ได้ลงโทษแค่เพศที่3นะครับแต่รวมไปถึงเรื่องของอาชญากรรมทางเพศด้วยนะครับ sex crime เนี่ยที่มีการพูดถึงเนี่ยนะครับก็อาจจะถูกลงโทษในกฎหมายนี้ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการไปข่มขืนเด็กเยาวชนจริงๆเราเห็นเรื่องราวพวกนี้จริงๆก็เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับแต่ว่าที่อาเจเนี่ยซึ่งเป็นรัฐของอินโดนีเซียเนี่ยเขาออกกฎหมายเอาแบบลงโทษแบบโหดเลย Right, so it's very interesting at a time where the global trend is to jump on the bandwagon and approve gay marriage. Right. It seems like Aceh itself is taking a step backwards by approving a law that punishes homosexuality to a certain extent. But the province itself is indeed the only province of Indonesia that has won the right to be the only province to use the Islamic Sharia law as its legal code. So the Sharia law, the Islamic Sharia law, as we all know, is a very harsh law, draconian almost, that really engages in strict penalties and punishment. ครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าหลายๆคนอาจจะยังสงสัยบอกเฉพาะรัฐอาเจหรือว่าทั้งประเทศอินโดนีเซียก็ย้ำกันอีกทีนะครับว่ากฎหมายนี้เนี่ยนะครับบังคับใช้เฉพาะในรัฐอาเจนะครับเพราะว่าเขาได้รับสิทธิพิเศษนะครับซึ่งถือเป็นรัฐหรือว่าจังหวัดเดียวในอินโดนีเซียนะครับที่ใช้อิสลามิกชาริอะห์ลอเนี่ยนะครับกฎหมายอิสลามเนี่ยนะครับใช้บังคับใช้นะจะไม่เหมือนกับรัฐอื่นๆทั่วไปNot just that, but the province itself has also a special permission, you could say. It's an autonomous region that was pretty much granted autonomy around in 2015, rather. 2005. Yes, 2015 has not arrived just yet. But after a decade-old separatist movement, this peace agreement had been signed back in 2005 that granted autonomy to the Aceh region on the condition that it remain part of the archipelago. And so this province thus has received special exception from the rest of the country itself. ครับท่านผู้ชมครับถ้าถามถึงเรื่องของระบบการเมืองการปกครองของอินโดนีเซียก็ต้องยอมรับว่าอาเจเนี่ยนะครับก็คือแน่นอนเราเห็นกันอยู่ว่าใช้กฎหมายอิสลามนะครับเป็นเรียกว่ารัฐเดียวของอินโดนีเซียนะครับนอกจากนั้นเนี่ยถ้าไปดูเรื่องของการปกครองก็เรียกว่าถือว่าเป็นautonomous นะครับ state province นะครับเป็นเรียกว่ามีการปกครองแบบอิสระนะครับตั้งแต่ปี 2005 นะครับตอนนั้นเขามีการเซ็นเรื่องของสนธิสัญญานะครับเป็น peace agreement นะกันแล้วก็ทำให้ได้นะครับเรื่องของความเป็น autonomy ขึ้นมา Right, indeed. And not just that, but the direction of politics in Indonesia is also interesting because over the past decade, it seems, the central government has given more power to regional authorities so they can increase their autonomy and speed up development in those particular regions. So they're decentralizing power, making the provinces themselves engage in different rules of law, you could say, according to the respective provinces. ครับก็ถือว่าอินโดนีเซียนั้นเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะกระจายอำนาจมากขึ้นนะครับคือให้ authority กับเรื่องของการปกครองเป็น local government ของเขาเนี่ยเขาให้อำนาจในการปกครองมากขึ้นก็หวังที่จะให้เรื่องของการขับเคลื่อนนะครับการพัฒนาประเทศของเขาเนี่ยสามารถทำได้รวดเร็วเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่
มีลักษณะเป็นหมู่เกาะก็ประชากรเยอะด้วยนะครับก็พยายามจะกระจายออกไปจากส่วนกลางนั่นเองนะครับ But the problem is, if there's a big decentralization of power, you could say that could lead to more isolation Exactly. of various provinces too, and difficult to control in terms of their various regulations. For example, under Indonesian law, Right. the criminal code does not involve homosexuality laws as big punishments in this particular still case. controversial. But it's still taboo. even within the country Right. นะครับก็แม้แต่ในประเทศเดียวกันกฎหมายในส่วนของเรื่องของ homosexual เนี่ยนะครับเรียกว่าข้ามเพศและข้ามเพศนี้ก็ยังไม่เป็นมาตรฐานเดียวกัน Yes. นะครับ There you go. So a little information from Indonesia there. Moving from Indonesia now over to Vietnam. In another news update, Vietnam has called for UN Security Council reform in their General Assembly address. And so it seems that we're seeing big change in many Southeast Asian countries. In Vietnam, the foreign minister Pham Binh Minh had said the disputes over the contested territory in the South China Sea should be decided according to the international law. And so it seems that when in doubt, Right. bringing in a third-party arbitrator is a good solution. ใช่ครับมาดูเรื่องร้อนๆเลยนะครับเรื่องที่2ต่อเนื่องกันมาที่เวียดนามนะครับล่าสุดทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเวียดนามนั้นมีการเรียกร้องหรือว่าร้องขอไปยัง UN Security Council นะครับหรือว่าคณะมนตรีความมั่นคงของทางสหประชาชาตินะครับถึงเรื่องการให้เข้ามาช่วยนะครับตัดสินเรื่องของข้อพิพาทที่เกิดขึ้นนะครับในทะเลจีนใต้หรือว่า South China Sea Dispute นะครับซึ่งเรื่องนี้จริงๆก็มีข้อพิพาทกันมานานในประเด็นเรื่องของ territory หรือว่าอาณาเขตดินแดนนะครับของประเทศต่างๆที่มีอาณาเขตอยู่ใกล้ๆกับนะครับเรื่องของทะเลจีนใต้ก็แน่นอนหนีไม่พ้นยักษ์ใหญ่คือประเทศจีนนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็มีข้อพิพาทหรือว่า dispute เนี่ยระหว่างจีนกับเวียดนามจีนกับฟิลิปปินส์ค่อนข้างเยอะนะครับAnd these particular disputes have lasted for decades. Vietnam and China have had a very long, bloody history of a fighting between various locations and various wars. For example, back in 1979, there was a brief border war, and they clashed again in 1988 at sea when China occupied its first holdings in the Spratly Islands. China also took control of another South China Sea island chain, which we know of fondly called the Paracels, after a showdown then between Vietnam and China. That was back in 1974 again too. Right ครับถ้าลองย้อนกลับไปนะครับดูในส่วนของ history ประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับก็ถือว่าจีนและเวียดนามนั้นมีประวัติศาสตร์ในเรื่องของข้อพิพาททะเลจีนใต้ที่ดูแล้วมันไม่ราบรื่นเลยนะครับทางด้านของจีนแน่นอนนะครับก็สามารถเข้า control นะครับเรียกว่าเป็น full control ในแถบหมู่เกาะนะครับ Paracel ในทะเลจีนใต้ได้เพราะแถวนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีทั้งทรัพยากรมีปลาแล้วเขาก็คาดว่าจะมีเรื่องของพลังงานนะครับอยู่อีกนะครับก็เรียกว่าจีนเนี่ยถือว่าเข้าไปครองนะครับได้สำเร็จแล้วก็มีอำนาจเหนือกว่าประเทศอื่นๆแถบนั้นแล้วก็หลายครั้งนะครับที่เรือของเวียดนามก็ดีฟิลิปปินส์ก็ดีก็โดนโจมตี Right, and recently we also saw huge tensions flaring when China brought in a large oil rig, right, in the South China Sea area that's claimed by Hanoi as part of its 200 nautical mile exclusive economic zone. And then afterwards, China moved back the rig towards its coast in mid-July. So we see a lot of tug of war going on here, and it still has yet to see some kind of light in the tunnel because, well, it seems that there's no solution as of yet to this dispute. ครับก็ยังเห็นอย่างที่บอกไปมีเรื่องของพลังงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการไปเตรียมการนะครับเรียกว่าหาน้ำมันในทะเลเนี่ยก็มีการออกมาเคลมจากทางเวียดนามเหมือนกันว่าจีนเขาเตรียมแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็มีการถอนอุปกรณ์นะครับออกไปอันนี้นี่ก็เป็นประเด็นที่เขาบอกว่าน่าจะมีพลังงานอยู่แล้วจีนก็คงอาจจะอยากได้นะครับ And that's huge, making up a lot of natural resources, gas deposits, oil, also fishery resources within that particular area. They say that $5 trillion of shipborne trade passes that part of the sea each year too. So this is a very lucrative and full of resources. Exactly, rich area. Exactly ก็แน่นอนนะครับเรื่องทรัพยากรเยอะมากเลยนะครับทั้งน้ำมันก๊าซธรรมชาติหรือว่านะครับที่เห็นชัดๆเลยนี่ก็คือเรื่องของ
การไปหาปลาหรือว่าการทำประมงนะครับแถบนั้นเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากแล้วก็มูลค่าการค้าขายเนี่ยที่จะก่อให้เกิดขึ้นจากการได้ครองทรัพยากรตรงนั้นมันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอาณาบริเวณที่หลายประเทศที่อยู่แถบนั้นเนี่ยแล้วเขาก็พยายามอ้างว่าทะเลตรงนั้นเนี่ยเขาน่าจะมีสิทธิ์ในการใช้ครอบครองนะครับ Right. แต่จีนก็คือออกมาบล็อก take full control เลย True. So something that a problem to this extent, it's difficult to really arbitrate on a bilateral kind of level. But when you talk about an international scale arbitration, it's also important to consider who is involved in the Council of Arbitrators as well. According to the UN Security Council reform, it has been held up with 4 countries in particular, including Brazil, Germany, Japan, Pakistan as well, seeking new permanent seats, but also on the council includes China, the United States, Russia, Britain, and France as the permanent members. And so, are they able to make an objective kind of decision and reform? Is a big question. ก็ดูนะครับว่าเรื่องของคณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาติหรือว่า UN Security Council นะครับจะมีการ reform หรือปฏิรูปแบบอันนี้คล้ายๆกับไทยเหมือนกันนะ That's what Thailand is trying to achieve the big reform นะครับก็เขาก็อยากให้เกิดการปฏิรูปขึ้นในเรื่องของ Security Council ที่ UN เช่นเดียวกันนะครับจะทำได้หรือไม่ได้นะครับปัจจุบันจีนสหรัฐอเมริการัสเซียนะครับบริเตนฟรานซ์นะครับก็ถือว่าเป็นสมาชิกแบบถาวรหรือว่าเป็น permanent members นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการพูดถึงประเทศอื่นๆนะครับที่พยายามจะเข้าไปนะครับมี permanent seat นะครับด้วยได้แก่บราซิลเยอรมนีนะครับญี่ปุ่นแล้วก็ปากีสถานด้วยนะครับ Right, indeed. So with that said, we'll keep monitoring to see what happens with the move towards the UN security reform. Now moving from Indonesia, from Indonesia to Vietnam, now over to Cambodia. In Cambodia now, in the news highlights, Cambodia has come out to defend its decision to sign the controversial deal with Australia that involves receiving refugees from a detention center on the Pacific islands of Nauru. ครับมาดูเรื่องที่3นะครับถัดจากทางด้านของเวียดนามนะครับก็ติดกับเวียดนามกัมพูชานะครับมาดูกันทางกัมพูชาบ้างนะครับล่าสุดนั้นทางด้านของกัมพูชาก็เตรียมนะครับที่จะเจรจาเรื่องของผู้อพยพนะครับกับประเทศออสเตรเลียนะครับก็น่าสนใจทีเดียวเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเขาก็มีปัญหานะครับเรื่องการรับผู้อพยพนะครับหรือว่า refugee นะครับให้ออสเตรเลียนะครับรับเรื่องของผู้อพยพไปก็จะดูนะครับว่าการเจรจาครั้งนี้เนี่ยจะเป็นผลสำเร็จหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไปกลุ่มผู้อพยพเนี่ยก็อยู่ที่เกาะนอรูนะครับRight, but many see this as a double-edged sword because on one hand, Cambodia says that it's time for the country to show that it can really assist in humanitarian movements and humanitarian aids of the refugees. But on the other hand, there is a condition, a catch. The country itself has requested $35 million in aid in order to receive these refugees from the detention center in Nauru. So many are looking at this as a controversial opaque deal that could be ultimately a threat to the asylum seeker's safety. ครับท่านผู้ชมประเด็นน่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าการที่อินโดนีเซียประกาศออกมาเนี่ยเรียกว่าเป็นดีลนะครับที่จะรับจำนวนผู้อพยพมานะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ได้รับมาเฉยๆนะครับมีข้อแลกเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าต้องการจำนวนเงินที่เรียกว่าเป็น foreign aid หรือว่าเงินช่วยเหลือหรือเงินอุดหนุนนะครับจำนวน35 million 35 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับเพื่อที่จะเรียกว่าป้องกันหรือว่าทำให้เกิดความปลอดภัยนะครับกับกลุ่มพวกนี้แล้วก็ของประเทศแคนเบเดียกัมพูชาด้วยนะครับ Right, some more details though on this trade, this exchange you could say. According to officials from the Cambodian Ministry or the Ministry of Foreign Affairs, they shed some more light on this deal, saying that the refugees resettling in Cambodia will have to move out of the temporary shelter in Phnom Penh first, but where they'll go from there has yet to be decided and really pinpointed. But they have to learn basic Khmer, also pass a medical examination. But I guess in a way,
leverage is that all refugee transfers will be voluntary. They won't be forced. ครับไปดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับกลุ่ม refugee หรือว่าผู้อพยพที่จะเข้ามาในกัมพูชาเนี่ยคือนอกเหนือจากไอ้จำนวนเงิน$35 ล้านที่กัมพูชาเขาต้องการแล้วนะครับก็ยังมีในส่วนของขั้นตอนหรือกระบวนการต่างๆนะครับที่บางส่วนก็อาจจะชัดเจนแล้วบางส่วนยังอาจจะไม่ชัดเจนคือเมื่อย้ายเข้ามาเนี่ยนะครับหรืออพยพมาต้องอยู่ที่พนมเปญก่อนนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยไปยังไม่ทราบนะครับว่าจะย้ายไปอยู่ที่ไหนต่อแล้วก็ต้องผ่านกระบวนการต่างๆขั้นตอนการต่างๆนะครับเช่นการทดสอบเรื่องของภาษานะครับการตรวจร่างกายนะครับตรวจสุขภาพก็ต้องทำนะครับเป็นกระบวนการส่วนว่าใครจะมาไม่มาเนี่ยนะครับให้เสนอมาก็คือว่าเป็นระบบ volunteer แบบอาสาสมัครนะครับความสมัครใจจะมาก็ได้ไม่มาก็ได้นะครับ Yes, indeed. And with that, among the transition period, the members will be all, as Dunbert said, studying the language, passing medical examinations. But it seems Australia will be the country covering and shouldering all of the costs during their stay in Cambodia. For the time being, the refugees have 12 months after they arrive in Phnom Penh before they are relocated to live elsewhere in Cambodia. And the leverage there is they can still decide whether they want to stay in the country or move back to Australia, which would be something the country, Australia itself, will have to handle if they decide to move back. Right. แต่ตอนนี้ยังอยู่ที่ Nauru, right? At the moment, they are still these refugees. They are still at the Nauru Island. นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ทางด้านของกัมพูชาเขาจะส่งเจ้าหน้าที่ไปที่ Nauru นั่นแหละไปอธิบายกระบวนการขั้นตอนต่างๆแล้วก็หลังจากถ้าตัดสินใจนะครับสมัครใจมาอพยพมาอยู่ที่กัมพูชาเนี่ยก็จะสามารถใช้เวลาตัดสินใจได้นานถึง12 เดือนทีเดียวนะครับหลังจากที่เขามาถึงพนมเปญแล้วว่าจะอยู่ต่อหรือว่าอยากจะกลับไปนะครับ Right, so it seems the refugees themselves will have a lot of briefing by officials in Nauru before deciding to make the move or make the big transition. So it seems that things have been pretty orderly, but still many are saying the exchange is still quite controversial because the management of those funds have not yet been clarified just yet. ในรายละเอียดนะครับก็อาจจะยังไม่ชัดเจนในหลายๆประเด็นต้องติดตามกันต่อไป Indeed. So we'll keep you posted on more updates on that front. Meanwhile, from Australia and Cambodia over to Singapore now. In Singapore, the Interpol branch has neared completion. They're building a brand new office in one of the industrial financial hubs of Southeast Asia, let alone ASEAN. So this is coming from the Singapore Ministry of Home Affairs. As of Tuesday, they officially handed over the Global Complex for Innovation that's set to tackle cybercrime. They handed this over to Interpol as well. ครับเรื่องสุดท้ายน่าสนใจครับท่านผู้ชมเป็นเรื่องราวใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีต่อทางอาเซียนเลยนะครับเพราะว่าล่าสุดนั้นนะครับความร่วมมือของตำรวจสากลหรือว่า Interpol ในสิงคโปร์นะครับในการเข้ามานะครับเรียกว่าสร้างสำนักงานแล้วก็เข้ามามีการประสานงานหรือทำงานมากขึ้นในสิงคโปร์เนี่ยใกล้ที่จะบรรลุผลแล้วนะครับล่าสุดก็มีการพูดถึงนะครับการมอบ Global Complex for Innovation นี่เป็นเรียกว่าสถานปฏิบัติการนะครับ Global Complex เลยนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับไอตัว Global Complex for Innovation ตรงนี้เนี่ยนะครับจะใช้สำหรับจัดการแก้ปัญหาเรื่องของCyber Crime นะครับอาชญากรรมทางด้านไซเบอร์โลกไซเบอร์นะครับรวมไปถึงก็เป็นการเปิดเผยจากทางด้าน Ministry of Home Affairs เป็นกระทรวงมหาดไทยของเขาด้วยนะครับ And as we know, Singapore is a country that gives a lot of attention and really pays a lot of importance, you could say, to its education and its research and development divisions. And so it's no doubt, it's no surprise, you could say, that Singapore's new office will also be a research and development facility, which they call the Interpol Global Complex for Innovation. And this particular facility, according to officials from the Prime Minister's office, will focus on innovation, equipping itself with cutting-edge technology to combat crimes as they evolve, and it will study emerging crime trends, harness technology to develop these future policing solutions as well. That's very interesting. Yes. ครับท่านผู้ชมครับในส่วนของสำนักงานที่เมื่อกี้พูดถึงนะครับก็ชื่อเต็มๆก็คือว่า IGCI นะครับย่อมาจาก Interpol Global Complex for Innovation นะครับก็ถือเป็นสำนักงานของ Interpol ที่อยู่ที่สิงคโปร์นะครับอย่างที่บอกไปว่าจะดูหลักๆก็คือเรื่อง Cyber Crime นะครับแล้วก็ยังเป็นหน่วยงานนะครับที่สามารถนะครับรองรับการทำวิจัยด้วยแล้วก็ตึกอาคารที่เห็นอยู่นะครับ
ก็เป็นอาคารที่ถูกออกแบบมาเพื่อนะครับการสร้างสรรค์งานวิจัยนะครับด้วยแล้วก็แน่นอนว่าการเปิดเผยครั้งนี้เนี่ยนะครับเขาก็บอกเลยว่าเน้นนะครับที่การพัฒนานะครับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับหรือที่เราคุ้นถูกกันว่าเป็น cutting edge เทคโนโลยีนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมนะครับต่างๆที่เกิดขึ้นทางเศรษฐกิจถือเป็นเรียกว่านวัตกรรมชิ้นใหม่เลยก็ได้นะครับของทางสิงคโปร์แล้วก็ทางด้านของตำรวจสากลRight, indeed. So Interpol itself has around 190 member countries, thus possibly 190 offices around the world, you could say. But so far, officials are saying that crimes are no longer as traditional as they used to be. You can have harmful crimes that affect a person physically, like theft, fraud, illegal gambling, selling fake medicines. But also, crimes these days are evolving to become invisible crimes and cyber crimes as well. Digital crime. Digital crimes as well. So it's important to evolve with those crimes. And really, it's a game of cat and mouse. ครับท่านผู้ชมครับพอมาดูภารกิจนะครับของอินเตอร์โพลจริงๆแล้วอินเตอร์โพลหรือตำรวจสากลเนี่ยก็มีการปฏิบัติงานหรือว่าทำงานในทุกประเทศอยู่แล้วในประเทศสมาชิกของเขาเนี่ยนะครับซึ่งล่าสุดก็มีประมาณ190ประเทศที่เข้าร่วมกับอินเตอร์โพลแต่ว่าที่สิงคโปร์มันจะมีความน่าสนใจเพราะว่าเขาพูดเหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วเรื่องของ crime หรืออาชญากรรมนะครับที่ผ่านมาเราอาจจะนึกถึงอาชญากรรมแบบเดิมๆนะครับเป็น traditional หรือ conventional crime นะครับพวกฉกชิงวิ่งราวนะครับปล้นธนาคารนะครับหรือว่าอาจจะขายสินค้าเถื่อนของปลอมต่างๆแต่ว่าปัจจุบันนะครับมีความจำเป็นที่จะต้องหาทางรับมือกับรูปแบบใหม่นะครับของอาชญากรรมไม่ว่าจะเป็นไซเบอร์ครามนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชญากรรมพวกทางอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับหรือว่าในยุคดิจิตอลแบบนี้เนี่ยก็จะมีรูปแบบของอาชญากรรมที่มันหลากหลายเพราะฉะนั้นรูปแบบการจับนะครับอย่างที่บอกเหมือนแมวไล่จับหนูก็ต้องไล่ต่อไปเรื่อยๆนะครับ Right, indeed. So we'll keep you posted because the office itself, the ICGI Center, is set to open up in Singapore next year in April 2015. So right now they're still under preparation. ครับก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับออฟฟิศนี้ก็จะเสร็จประมาณเดือนเมษายนปีหน้าครับ2015 All right, and with that said, let's take another short break. When we come back, more up in our ASEAN interview. Stay tuned. Welcome to ASEAN Interview with me ลูกปัดทอแสงรัศมีถีถะแก้ว Now the world is almost become one and many companies in the world are joint venture with another company from another part of the world. Thai Special Y is one of them. Today we have an appointment with Mr. Shoji Tada, the president of Thai Special Y company. Let's come with me and meet him inside. Thai Special Y Company Limited was established in 1974 as a joint venture of Suzuki Metal Industry, the pioneer manufacturer of specialty steel in Japan, Sumitomo Corporation and Thai investors. Since its establishment, the company has contributed to develop the PCY with one of the most reliable technologies to support in the construction industry. With the technical support of SKK in 1981, the company has launched the hard-rolled steel wire and piano wire, which were high-value products adapted to various industries, such as the automobile, motorcycle, and home electric appliance industries. Nowadays, it has around 170 workers and it also has its own manufacturer located in Lat Lum Kaew, Pathum Thani. Its customers spread from Thailand to the ASEAN country, which are Vietnam and Indonesia, and this is quite interesting. Now I'm with Mr. Shoji Tada, the president of Thai Special Y Company. สวัสดีค่ะ So let's start the questions with your opinion that why do you think the overseas company should share investment or set up business in Thailand? I think there are three reasons. Firstly, the formation or the development of industrial cluster
in Thailand is almost the same as in China for the Japanese supply chain in order to maximize its synergy effect. Secondly, the demand in Thailand used to be expected to grow in high rate. Thirdly, lastly, Thai is generally highly skilled and dexterous with their hands if it is compared with nearby countries. ค่ะก็นะคะมิสเตอร์ทาดะก็ได้บอกกับเรานะคะว่าสาเหตุสำคัญเลยนะคะที่เขาได้เลือกนะคะมาลงทุนที่ประเทศไทยรวมไปถึงการที่ภาคธุรกิจนะคะได้ในต่างประเทศเนี่ยเลือกที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยหรือว่ามาจัดตั้งธุรกิจในประเทศไทยนั้นมี3เหตุผลด้วยกันค่ะข้อแรกก็คือนะคะการพัฒนาในด้านอุตสาหกรรมในประเทศไทยนะคะในกลุ่มอุตสาหกรรมนั้นมีการพัฒนาแล้วก็เติบโตได้ดีค่ะประการที่2นะคะบอกว่าในด้านของการเรื่องของนะคะความต้องการนั้นเนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของดีมานด์นั่นเองค่ะและประการสุดท้ายนะคะก็คือแรงงานค่ะชาวไทยหรือว่าแรงงานไทยเนี่ยเป็นกลุ่มที่เรียกว่ามีทักษะที่สูงนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับแรงงานในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้มิสเตอร์ทาดะนะคะเห็นว่านี่คือปัจจัยสำคัญ3ปัจจัยที่ทำให้นะคะต่างชาติเลือกเข้ามาลงทุนที่ประเทศไทยค่ะ Let's come to another questions. What is your products and who is your target customer? It is mainly spring wire and besides the pre-stressed concrete wire. The target customer or the industry is the automobile industry for the spring wire and the construction industry for the PC wire. โอเคค่ะก็นะคะในด้านของผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทนะคะก็จะมีในเรื่องของลวดสปริงนะคะแล้วก็มีลวดเหล็กด้วยรวมไปถึงลวดที่อยู่ในคอนกรีตนะคะอาจจะยกตัวอย่างง่ายๆนะคะใช้ในการเสริมความแข็งแรงแล้วก็ความมั่นคงนั่นเองหรือนะคะที่อาจจะให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นก็คือเวลามีการก่อสร้างสะพานก็จะมีการใช้ลวดเหล็กแบบนี้นะคะในการเข้ามาเสริมความมั่นคงด้วยก็จะมาเลือกใช้นะคะผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทนั่นเองซึ่งกลุ่มลูกค้าก็จะประกอบไปด้วยนะคะกลุ่มที่อยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์หรือว่าอุตสาหกรรมเหล็กที่เกี่ยวข้องนั่นเองค่ะ How is your business in Thailand going now and compare with the business in Japan? Both of Thailand and Japan have been changed rapidly.In the fast-moving world in the 21st century. In Thailand, we have faced the flood and the political turmoil. On the other hand, in Japan, we suffered from earthquake and the electricity Qsat caused by shutting down all the nuclear power stations.นะคะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเปรียบเทียบดูแล้วทั้งไทยและญี่ปุ่นน่ะคล้ายคลึงกันในประการที่สำคัญนะคะก็คือเรื่องของการเติบโตนั่นเองนะคะจะเห็นได้ว่าไทยและญี่ปุ่นนั้นเนี่ยได้มีการนะคะเผชิญอุปสรรคสำคัญไม่ว่าจะเป็นของไทยเนี่ยอาจจะเจอเรื่องของน้ำท่วมของญี่ปุ่นเจอเรื่องของแผ่นดินไหวแล้วก็สึนามิที่เกิดขึ้นนะคะประเด็นดังกล่าวนั้นเนี่ยก็ทำให้ทั้งไทยและญี่ปุ่นเองได้มีการพัฒนาแล้วก็เหมือนกับว่าภาคอุตสาหกรรมเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วนะคะแม้กระทั่งญี่ปุ่นที่ไปเจอกับเรื่องของเตาปฏิกรณ์ไฟฟ้าจากโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ก็ตามแต่ว่าแล้วก็ไปกระทบนะคะกับกลุ่มธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าไฟฟ้านั้นแต่สุดท้ายแล้วก็สามารถที่จะเติบโตได้โดยเฉพาะในศตวรรษที่20นี้ค่ะ And now as you are living in Thailand do you have to adapt yourself to fit in Thai culture? Yes, I do. Being clever at marketing, making excuses, being careless about time, delivering a joke with a smile. Oh, that's very important because we are living with a smile in Thailand นะคะก็คุณมิสเตอร์ทาดะนะคะบอกเลยว่าตอนนี้มาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะคะก็ต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมไทยค่ะหลายๆประการนะคะที่มิสเตอร์ทาดะบอกว่าให้ความสำคัญแต่ว่าเรื่องสำคัญก็คือต้องนะคะสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ร่วมงานนะคะอาจจะมีการออกโจ๊กมุกฮาต่างๆแต่ว่าทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดรอยยิ้มให้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะและที่สำคัญก็คือเรื่องของเวลาค่ะต้องมาตรงต่อเวลาด้วยนะคะ and a bit what about Thai food
ผมชอบ ชอบ ครับ นะคะก็ชอบไทย because I like Japanese food โอเคเดี๋ยวเชงก็ชอบอาหารไทยด้วยนะคะมาดูกันต่อค่ะ What do you find is similar and different between Thai culture and Japanese? The writing system of Thailand is very unique, as Japan one is unique. People among us tend to think like we live in the unique country. Thus, it's hard to say to have a culture of openness of the globalization. New constitution can be established only with passing through a national referendum in Japan, but Thailand is different. ค่ะก็นะคะสิ่งที่นะคะมองคุณมิสเตอร์ทาดะมองว่าเป็นจุดอาจจะคล้ายๆกันหรือว่าเป็นจุดต่างนะคะระหว่างวัฒนธรรมของไทยกับของญี่ปุ่นนั้นนะคะมีเรื่องของระบบการเขียนนะคะบอกว่าของไทยเนี่ยเรื่องของการเขียนเป็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์นะคะอาจจะทำให้เนี่ยชาวต่างชาติมาเรียนก็ใช้เวลาในการเรียนรู้ค่อนข้างยากนะคะเรื่องของการเขียนด้วยอีกประการหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของระบบนะคะในด้านของรัฐธรรมนูญหรือการปกครองแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะก็อันนี้ถือว่าเป็นจุดต่างในด้านของกระบวนการทางการเมืองค่ะก็นะคะเราได้มาเรียนรู้นะคะในประเด็นของนะคะรู้จักทั้งแนวคิดของมิสเตอร์ทาดะซึ่งท่านเป็นผู้บริหารของบริษัทของญี่ปุ่นที่มาลงทุนในประเทศไทยกันไปแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าค่ะช่วงหน้ากลับมาเรามาพูดคุยกันต่อในเรื่องของอาเซียนค่ะ Let's take a break and next break we gonna talk about more about ASEAN. Stay tuned. Welcome back to Asean Interview and now we are staying with Mr. Tada. So let's talk more about ASEAN market. And I've heard that you have exported your products in ASEAN country. What country are they? The country are the Vietnam and Indonesia. So far, TSW spring wire products has been exported to those only two countries in Asia. And what is the product? Is the same as in Thailand? Yes, the same quality, different price. นะคะก็ได้ถามคุณทาดะนะคะว่านอกเหนือจากประเทศไทยแล้วนะคะได้มีการส่งออกผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าไปยังประเทศไหนบ้างก็2ประเทศที่เลือกก็คือเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียนั่นเองก็จะเป็นรูปแบบผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกนะคะเหมือนกับที่ผลิตในประเทศไทยนั่นเองค่ะ and how does the business go in those ASEAN countries? Let's start with Vietnam and Indonesia. Yes. Well, as we know that Thailand has been facing with the political crisis since last year, which we can't deny that it affects the economy. Then export has certain effect, but there are many other factors which might affect the businesses. So it seems that our business in those countries tends to drop compared with the previous year. However, let me go back again to Thai economy. I hope that at least the economy will bottom up. นะคะก็นะคะสำหรับการที่นะคะทางบริษัทได้มีการส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านด้วยเนี่ยนะคะหนึ่งในปัจจัยนั้นเราก็ต้องกลับมาค่ะดูที่ประเทศไทยหลังจากที่เรามีประเด็นนะคะเรื่องของวิกฤตการณ์ทางการเมืองในช่วงที่ผ่านมาอันนี้นะคะมิสเตอร์ทาดะบอกว่าก็มีผลกระทบนะคะต่อบริษัทด้วยก็เลยทำให้อาจจะต้องมีการเปลี่ยนกลยุทธ์มองไปยังตลาดของประเทศเพื่อนบ้านบ้างนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะในด้านของนะคะการที่จะไปดูว่าผลตอบแทนหรือว่าการเติบโตของรายได้ในการส่งออกไปยังประเทศที่เราบอกไปก็คือเวียดนามกับอินโดนีเซียนั้นอาจจะไม่ได้เติบโตมากในปีที่ผ่านมาค่ะในปีนี้มิสเตอร์ทาดะก็บอกว่ากลับมามีความหวังกับเศรษฐกิจของไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจากที่เคยอยู่ในภาวะที่ชะลอตัวลงไปก็น่าจะกลับมาฟื้นคืนได้เป็นปกติอีกครั้งหนึ่งค่ะ And do you have a plan to expand your business into other ASEAN countries? Yes, we have a plan to find new markets. The upcoming ASEAN community is
useful to make it easier. But we have to understand the market more, including the demand volume of each country. นะคะก็ถามคุณมิสเตอร์ทาดะนะคะบอกว่าประสบความสำเร็จนะได้ไปที่เวียดนามกับอินโดนีเซียมาแล้วมีแผนจะไปที่ประเทศไหนอีกบ้างไหมนะคะมิสเตอร์ทาดะบอกว่าจริงๆแล้วมีก็กำลังพิจารณากลุ่มประเทศสมาชิกในประชาคมอาเซียนที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ค่ะเพียงแต่ว่าปัจจัยสำคัญที่ก่อนที่จะแพลนแล้วก็ตัดสินใจว่าจะไปขยายตลาดนั้นต้องไปดูก่อนค่ะว่าในด้านของนะคะตลาดนะคะหรือว่าความต้องการสินค้าในประเทศนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างถึงจะนำมาตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ So let's come to another questions. Do you find any difference between doing business in Thailand and other ASEAN countries? I would say that TSW was established 40 years ago. So, of course, we are familiar with Thailand and Thai culture more than the other countries in ASEAN. However, to do the business with the other countries in ASEAN is not quite different, because the communication technology makes us feel smoother than the old days. But we shall not forget culture gap. For example, the way to negotiate with the business partner, there are eligible traditions, manners, or customs in each country. นะคะก็สำหรับประเด็นที่มิสเตอร์ทาดะนะคะบอกว่าอาจจะเป็นเห็นถึงความแตกต่างนะคะระหว่างไทยนะคะการทำธุรกิจในประเทศไทยกับมองไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะคะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของ Thai Special Wine นะคะเขาได้มีการก่อตั้งบริษัทในประเทศไทยเนี่ยมาเป็นเวลานานกว่า40ปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความคุ้นเคยก็จะมาอยู่ที่การทำธุรกิจในประเทศไทยมากกว่าค่ะเนื่องจากว่าการติดต่อนะคะในด้านต่างๆแล้วก็รวมไปถึงในด้านของวัฒนธรรมนั้นก็จะคุ้นเคยกันมากยิ่งขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะคะพอได้เริ่มมีโอกาสไปลงทุนในกลุ่มประเทศนะคะในอาเซียนก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัฒนธรรมอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนักค่ะเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีเรื่องของเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในการติดต่อสื่อสารมันก็เลยทำให้การประสานงานในเรื่องต่างๆนั้นง่ายนะคะกว่าในอดีตด้วยแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่มิสเตอร์ทาดะย้ำนะคะบอกว่าควรจะให้ความสำคัญก็คือช่องว่างระหว่างวัฒนธรรมมันก็อาจจะยังมีจุดต่างบ้างเล็กๆน้อยๆที่ต้องให้ความสำคัญยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นการที่จะไปติดต่อกับพาร์ทเนอร์หรือว่าคู่ค้าทางธุรกิจนะคะอันนี้อาจจะต้องพิจารณาว่าแต่ละวัฒนธรรมหรือว่าวิถีปฏิบัติในแต่ละประเทศนั้นมีจุดต่างอย่างไรบ้างนั่นเองค่ะ And what do you think it is going to benefit you for the upcoming ASEAN community in 2015? ASEAN community, 10 countries will become one. Most of the ASEAN countries are developing countries, so it is a chance for us to find new markets which still have a high demand in our products. For example, in the automobile market for the spring wire, or in the construction industry for the PC wire. And some agreements of ASEAN, in particular, trade agreement will give the benefit for all business parts, for instance, free trade area. However, like two sides of the coins, it might have some unforeseeable disadvantages. Some have been seen in the EU now, so it would be better for us to be aware and to learn from them. I would say that ASEAN is the hottest place at the moment on earth. นะคะก็คำถามนี้เรียกได้ว่าสำคัญแล้วก็ถือว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจสำหรับการนะคะเตรียมความพร้อมแล้วก็จะเปิดจริงๆนะคะสำหรับประชาคมอาเซียนในปี 2015 ค่ะมิสเตอร์ทาดะบอกว่าอันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจค่ะโดยนะคะมิสเตอร์ทาดะบอกว่าตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่านะคะ10 ประเทศที่เป็นสมาชิกของประชาคมอาเซียนอาจจะยังอยู่ในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาแต่ว่าอันนี้เป็นโอกาสนะคะที่จะทำให้ภาคธุรกิจสามารถก้าวเข้ามานะคะหาตลาดใหม่ๆได้ด้วยนะคะเพราะว่าตลาดที่กำลังเติบโตย่อมหมายถึงความต้องการสินค้ามากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในด้านของตลาดของกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์นะคะที่ต้องการในด้านของลวดสปริงนะคะหรือว่าในด้านของ
กลุ่มก่อสร้างที่อาจจะต้องจำเป็นใช้ลวดเหล็กในการเข้ามาช่วยในอุตสาหกรรมการก่อสร้างด้วยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะสิ่งที่จะเป็นประโยชน์มากๆเลยก็คือการทำข้อตกลงในด้านของการค้าอันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับภาคธุรกิจในการที่จะเข้าไปนะคะขยายสาขาหรือว่าทำการค้าได้อย่างเสรีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะและอีกสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะเนื่องจากว่าเหรียญนะคะทุกๆเหรียญก็จะมี2ด้านของมันด้วยเขาบอกว่าบางอย่างที่เราอาจจะต้องกลับมาพิจารณาซึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคหรือว่าเป็นความท้าทายก็ว่าได้นะคะนั่นก็คือสิ่งที่เราเห็นในสหภาพยุโรปในตอนนี้นั่นเองค่ะอาจจะดีกว่านะคะถ้าเราได้มีโอกาสเรียนรู้นะคะบทเรียนหรือสิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นปัญหาอุปสรรคของสหภาพยุโรปแล้วเราก็อาจจะบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะยังไงก็ตามอาเซียนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรียกได้ว่าเป็นสาวเนื้อหอมหรือหนุ่มเนื้อหอมนะคะในโลกตอนนี้เลยก็ว่าได้ที่ใครก็ตามก็อยากจะเข้ามาทำธุรกิจด้วยนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะคะจากมิสเตอร์ทาดะนะคะซึ่งท่านเป็นประธานของบริษัท Thai Special Wide Company นั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมิสเตอร์ทาดะมากนะคะ I would like to thank you so much for joining us today. Thank you. Today I have learned a lot from Mr. Shoji Tada that the difference in culture won't be the problem.But to learn from others would be the way to survive even in life or in business. That would be all for today, but please stay tuned for next week what challenge we're gonna bring you. I have to say goodbye for now. สวัสดีค่ะ Well, thank you very much, Kun Ta Seng Lukpat, for that interesting report. Thank you very much. With that said, we've run out of time on ASEAN Challenge. Thanks for tuning in this week, and we'll see you again next week. For now, สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ